สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อนัตตาชาแนลช่องที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นประวัติและจริยวัตรอันงดงามของพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์วันนี้ผมมีเรื่องราวการธุดงค์ของท่านพ่อลีมานำเสนอดังนี้ครับช้างช่วยท่านพ่อหลีเรื่องที่เหลือเชื่อแต่ไม่เหลือเชื่อมากกว่าแรงสำหรับท่านผู้บำเพ็ญบารมีที่มีเรื่องสุดวิเศษอัศจรรย์เช่นนี้อย่างเช่นพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีพระวรกายเหมือนมนุษย์แต่สามารถเสด็จไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระมาลัยสามารถท่องเที่ยวแดนนรกสวรรค์ได้เหมือนเที่ยวไปในเมืองมนุษย์สามเณรสังกิจจะมารดาท่านตายในขณะที่ท่านยังอยู่ในท้องเขานำศพมารดาท่านไปเผาไฟเผาไม่เพียงเนื้อหนังของมารดาแต่ตัวท่านปลอดภัยนอนอยู่ในกองเพลิงที่ลุกไหม้เหมือนนอนอยู่บนดอกบัวท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตสามารถเทศนาสั่งสอนสัตว์โลกในภพภูมิทิพย์สามหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนสามารถนำธรรมะออกเผยแผ่ทั่วประเทศไทยกู้ชาติบ้านเมืองให้พ้นวิกฤตเศรษฐกิจและนำเงินและทองคำเข้าสู่คลังหลวงได้เป็นจำนวน13ตันกว่าคิดเป็นเงินโดยรวมหลายหมื่นล้านนี่คือเรื่องจริงๆที่ปรากฏมีมาแล้วเรื่องจริงๆเป็นสิ่งที่ชวนให้คิดถึงบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์พรหมโลกและพระนิพพานของคนและสัตว์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนาสมัยหนึ่งท่านพ่อลีท่านท่องเที่ยวธุดงค์ไปทางภาคเหนือตอนล่างได้พลัดหลงป่าได้ช้างมาช่วยชีวิตไว้แต่ก่อนอื่นขอนำเรื่องพระพุทธเจ้ามาเล่าก่อนหลักฐานแห่งความเชื่อและความจริงจะได้ชัดเจนขึ้นท่านผู้ฟังจะได้เรียงลำดับเรื่องถูกในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าทรงเบื่อหน่ายพระธรรมกถึกและพระวินัยธรที่ว่ายากสอนยากทะเลาะกันเรื่องพระวินัยทรงสั่งสอนเท่าใดก็ไม่เชื่อฟังพระองค์จึงปลีกวิเวกไปอยู่เพียงลำพังองค์เดียวที่บ้านปาริเลยกะราวป่าและขิตวันใต้ต้นสาละใหญ่ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ตรัสภาษิตธรรมว่าควรอยู่คนเดียวประเสริฐที่สุดในหมู่ชนพาลย่อมไม่มีเพื่อนแท้ในป่านั้นพระยาช้างปาริเลยะได้ทำหน้าที่เป็นผู้ปรนนิบัติพระพุทธเจ้ามันใช้งวงหักกิ่งไม้กวาดบริเวณที่พระพุทธองค์ประทับเสร็จแล้วจับหม้อด้วยงวงตักน้ำฉันน้ำใช้มาตั้งไว้ต้มน้ำร้อนถวายด้วยการเอางวงสีไม้แห้งให้เกิดไฟเมื่อน้ำร้อนเสร็จก็นิมนต์พระศาสดามาสงฆ์เมื่อพระบรมศาสดาเข้าไปบิณฑบาตพระยาช้างนั้นเอาบาตรและจีวรวางไว้บนตะพองเดินตามหลังไปจนถึงแดนบ้านปาริเลยกะเธอรออยู่นี่ก่อนพระศาสดาตรัสด้วยพระสุรเสียงอันนุ่มนวลพระยาช้างรอจนกว่าพระศาสดาเสด็จกลับมาแล้วรับบาตรและจีวรกลับเข้าป่ารักขิตวันตามเดิมเมื่อถวายภัตตาหารแก่พระศาสดาแล้วพระยาช้างได้นั่งถวายงานพัดด้วยกิ่งไม้ภาพแห่งช้างถวายงานพัดนั้นคงจะน่ารักน่าชังมิใช่น้อยถ้าเป็นสมัยนี้มนุษย์คงแตกฮือตื่นกันทั้งโลกเพราะมนุษย์สมัยนี้ชอบตื่นตูมเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็ยังตื่นข่าวพระยาช้างได้ถือท่อนไม้ใหญ่ด้วยงวงเดินรอบบริเวณป่าที่พระศาสดาประทับอยู่เพื่อรักษาความปลอดภัยจากเนื้อร้ายหรือจากอันตรายอื่นใดจนกว่าอารุณจะขึ้นมาใหม่จึงถวายน้ำสงพระพักตร์ทำอย่างนี้เป็นกิจวัตรในป่านั้นมีลิงใหญ่ตัวหนึ่งกระโดดร้องโก๊กโก๊กไปมาตามกิ่งไม้เห็นพระยาช้างทำวัดปฏิบัติเช่นนั้นทุกๆวันเกิดความศรัทธาอยากทำอย่างนั้นบ้างจึงไปหารวงผึ้งมาถวายพระศาสดาบ้างพระศาสดารับแล้วแต่ไม่ทรงเสวยลิงนั้นจึงเข้ามาจับรวงดูผึ้งเห็นตัวอ่อนติดอยู่จึงเขี่ยออกแล้วถวายใหม่เมื่อเห็นพระศาสดาทรงเสวยแล้วก็ดีใจเลยเถิดทั้งฟ้อนทั้งรำทั้งร้องทั้งกระโดดโลดเต้นไปมาเหยียบกิ่งไม้แห้งหักร่างตกลงมาเสียบตอไม้ปลายแหลมตายคาที่ได้ไปเกิดในสวรรค์มีวิมานทองสูง30โยชน์มีนางเทพธิดา 1,000 เป็นบริวารครั้นพระอานนท์และภิกขุ500รูปมาอาราธนาขอนิมนต์ให้พระศาสดาเสด็จกลับช้างไม่ยอมให้กลับปาริเลยกะพระศาสดาตรัสเรียกเราไปครั้งนี้จะไม่กลับมาอีกฌานวิปัสสนามรรคและผลย่อมไม่มีแก่เจ้าในอัตภาคนี้เจ้าจงหยุดเถิดพระยาช้างเมื่อได้ฟังเช่นนั้นก็เอางวงสอดเข้าปากร้องไห้เหมือนเด็กน้อยที่พ่อแม่ทิ้งไว้กลางป่าร้องร่ำหาจนเสียงและสายน้ำตาเหือดแห้งเมื่อพระศาสดาเสด็จลับตาไปมันยกขาหน้าขึ้น
ตาชะเง้อมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาพระพุทธองค์ ด้วยความเสียใจ อาลัยสุดประมาณ หัวใจมันจึงแตกสลายล้มตายลงในทันที ไปเกิดในสวรรค์มีวิมานสูง30 โยชน์ มีนางเทพอัปสร 1,000 เป็นบริวาร เรื่องพระพุทธเจ้ากับสัตว์เราฟังดูมันน่าเป็นไปได้ แต่ที่ได้เป็นไปแล้ว นี่คืออำนาจบุญ บุญฤทธิ์เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์และคาดคิดไม่ถึงเสมอ เรื่องที่จะเล่าต่อไปเป็นเรื่องท่านพ่อลีกับช้างใหญ่ จากหนังสือเรื่องธรรมะทะลุโลกของท่านพ่อลี จากการสนทนาของผู้เขียนได้สนทนาธรรมกับหลวงปู่กุศลธรทโร พระอริยเจ้าแห่งวัดป่าภูตาแดงจังหวัดอุดรธานี ท่านได้เล่าเรื่องท่านพ่อลีกับช้างให้ฟังอย่างน่าตื่นเต้น เห็นเป็นคติเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์จึงนำมาเล่าให้ฟังว่า สมัยหนึ่ง หลวงปู่ลีกุศลทโร ธุดงค์ทางอำเภอหล่มเกาจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ไปพบท่านพ่อลีธรรมทโร ซึ่งธุดงค์อยู่ทางภาคเหนือตอนล่างเช่นกัน เมื่อท่านเข้าไปคารวะท่านพ่อลีแล้ว ท่านจึงขอโอกาสนวดเส้นถวาย ในขณะที่นวดเส้นถวายนั้น ท่านพ่อลีได้เล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆ ที่ผจญมาที่ต่างๆ ให้ฟังไปเรื่อยๆ จนคนที่นวดถวายลืมเวลาเลย ฟังแล้วหูจ้าแจ้งไม่ง่วงนอน เพลินใจตื่นเต้นสนุกสนานในธรรมลีลาของท่านยังบอกไม่ถูก ท่านพ่อหลีเล่าว่า ขณะที่ท่านท่องเที่ยวดูโรงเดินในป่าเรื่อยๆ ค่ำที่ไหนก็อาศัยนอนในป่านั้น ไม่หวั่นต่อมรณภัยใดๆ รักษาแต่ใจตัวที่ชอบท่องเที่ยวพาเกิดพาตาย เป้าหมายอันสูงสุดคือวิมุตติธรรม ท่านเที่ยวเพลินอยู่ในป่าใหญ่ที่มีต้นไม้สูงระฟ้า ลิงข้าง สัตว์ เสือ ช้างป่า ร้องลั่นสนั่นไพร เหมือนเพลงขับกล่อมย้อมใจให้หลงไหลในรสธรรมชาติ ท่านอุทานว่า ธรรมชาตินี้ช่างดีงามล้น ไม่มีการเสแสร้ง ส่วนมนุษย์นี่สิทำตัวสงบเสงี่ยม แต่ใจเหมือนเปรตเหมือนผี ที่วากำลังผ่าน ราตรีกำลังล่วงเข้า เหล่าสัตว์กลางคืนกำลังลืมตาเตรียมตนเพื่อออกหากิน แล้วท่านเดินชมถ้ำชมทิวผา แมกไม้เถาวัลย์ในเวลาค่ำไปเรื่อยๆ ประคองกายและสติพิจารณาธรรมบางประการไปพร้อมๆกับย่างเท้าก้าวเดิน ขณะที่เดินเพลินไปเรื่อยๆนั้น ไม่ทราบว่าได้หลงทางหลงป่ามาไกลเพียงไรแหวกผ่านป่าไปทางใดก็ไม่มีแววว่าจะพบมนุษย์สักคน พบแต่ทางช้างทางเสือทางสัตว์ร้ายทางแห่งอันตราย สักพักเสียงร้องกระหึ่มของเจ้าป่าดังก้องกำปนาตมันร้องเพียงครั้งสองครั้งก็เพียงพอที่จะให้ป่าสงบสงัดในทันที เสียงที่แสดงแสนยานุภาพแห่งพลังอำนาจทำให้สัตว์ที่ได้ยินขนพองสยองกล้าวทำให้สัตว์จตุบททวิบาทระมัดระวังตนแจแอบหลีกหนีลี้หายพรางกายเข้าไปซ่อนเร้นโดยเร็วป่าสงบนิ่งราวกับว่าไร้สิ่งมีชีวิตแต่ท่านโทลีท่านยังคงเดินดุ่มๆเหมือนเดิมโดยไม่แสดงอาการตื่นเกรงกลัวแม้แต่น้อยแม้เสียงเจ้าป่าจะสะท้อนก้องในที่ไม่ไกลใจก็ไม่หวั่นไหวเมื่อท่านย่างผ่านไปเจ้าป่านั้นเองเป็นผู้หมอบคอยสงบเพราะมันยำเกรงอย่างยิ่งสัญชาตญาณทำให้มันรู้ว่าร่างนั้นคือผู้ทรงอำนาจมากด้วยเมตตาคุณมีรัศมีครอบกาย1 วัน2 วัน3 วันผ่านไปมีแต่เดินบุกลุยปีนผาหินมุดซอกถ้ำคลานลอดขอนไม้ใหญ่ที่ล้มขวางทางข้าวไม่ได้กินอาศัยน้ำพอประทังชีวิต3 วันนั้นท่านประจักษ์ใจว่าป่าช่างกว้างไพศาลเสียจริงๆกี่สิบกี่ร้อยกิโลเมตรก็ไม่มีแววว่าจะพบบ้านคนหรือทางคนเดินเลยแล้วจะออกไปยังไงท่านพ่อลีท่านว่าความเหนื่อยล้าเป็นอุปสรรคสำหรับคนเดินทางไกลแต่การเดินทางไกลหรือหลงทางย่อมดีกว่าเดินทางผิดหรือมีจิตตั้งใจผิดเพราะการคบหากับคนที่ไม่ดีคนที่พอจะดีได้กลับกลายเป็นคนชั่วไปเสียนี้เปรียบเหมือนทางที่รกรุงรังเต็มไปด้วยขยะมูลฝอยแม้จะเป็นทางตรงจะถือว่าเป็นทางที่ดีก็ไม่ได้ส่วนผู้ที่คบหากับกัลยาณมิตรมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นย่อมดียิ่งขึ้นเหมือนทางป่าที่รกรุงรังด้วยต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาไม่ร้อนแม้จะเป็นทางอ้อมก็ถือว่าเป็นทางที่ดีได้ด้วยความเหนื่อยล้าอ่อนแรงหมดสัพพะกำลังมีแต่ลมหายใจที่แผ่วเบาท่ามกลางสรรพสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นตายหรืออยู่ก็มีบุญกรรมเป็นเพื่อนสองท่านหยุดพักปูผ้าปู
ยางพลาสติกผืนน้อยกันชื้น นั่งพักใต้ร่มไม้ใหญ่ใบดกหนา ผูกเชือกรัดต้นไม้ กางกรดกำหนดสติ นอนแล้วหลับไป แต่ทางที่ท่านกางกรดนอนพักนั้น ท่านหาทราบไม่ว่าเป็นทางสัตว์ใหญ่ผ่านไปมา ท่านนอนสบายจนถึงรุ่งเช้าอีกวัน ร่างกายสดชื่นเมื่อได้พักผ่อน มองทอดเทือกเขาอันติดกันเป็นพืช สูง สูง ต่ำ ต่ำ งามวิจิตรด้วยแสงแรก แห่งตะวันสาดส่องเป็นลำผ่านซอกแมกไม้เป็นแฉกสีรุ้ง วิหกปินออกหากินเป็นสาย เสียงเซ็งแซ่เป็นสัญลักษณ์บอกว่าที่วาการเริ่มแล้ว เมื่อท่านตื่นนอนกำหนดสติดังราชสีห์เห็นว่าทิศที่หันหัวนอนไม่ได้เป็นเช่นนี้ ก่อความสงสัยให้เกิดคำถามขึ้นอย่างมาก ท่านเคลื่อนร่างกายออกจากกรดมายืนพิจารณา ดูบริเวณโดยรอบ กรดถูกย้ายที่นอนก็ถูกย้ายที่ แล้วใครมาย้ายที่นอนให้เรา ท่านยืนคิดอย่างงงๆแล้วเราพักอยู่ตรงนั้นพ้นมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร ท่านถามตัวเอง ผี มนุษย์ อสุรกาย นาคา ครุฑ เทวดา หรือพระพรหมที่ไหนอาจสามารถทำเช่นนั้นได้ หรือว่าเราเป็นคนบ้าเป็นคนหลงสติไปเสียแล้วนี่ จะมานอนกลับหัวกลับทาง จึงจำทิศทางที่ตัวเองนอนไม่ได้ อย่างนี้ต้องพิสูจน์กันหน่อย เรามีครูดีสั่งสอนมาไม่ใช่หรือ จะมามัวนั่งละห้อยคิดให้เสียการนานช้าไปใหญ่ ท่านบ่นพรึมพรำในใจ แล้วจึงตัดสินใจเข้าสมาธิอยู่พักหนึ่ง พึ่งดูเหมือนในหนังละครที่รีเพย์เทปกลับมาดูได้ใหม่ มาถึงตอนนี้อดใจไม่ไหวจึงรีบแทรกถามหลวงปู่ลีผาแดงขึ้นทันทีว่า เหตุการณ์นั้นผ่านมาแล้วย้อนกลับไปดูได้อีกหรือปู่ ท่านตอบเป็นภาษาอีสานพร้อมด้วยรอยยิ้มอันแสนจะน่ารักว่า เป็นหยังสิบ่ได้ทำไมจะไม่ได้ พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ท่านระลึกชาติย้อนหลังได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นแสนชาติ นี่เพิ่งผ่านมาคืนเดียวทำไมจะระลึกย้อนดูอดีตนั้นไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นท่านจะมาสอนสัตว์โลกที่งงงายได้อย่างไรถ้าท่านไม่แน่จริง ท่านตอบอย่างฉะฉานอาจหาญทำให้เราหอบทั้งกายใจและแววตา แล้วจากนั้นท่านพ่อลีท่านทำยังไงครับ ผู้เขียนเรียนถามหลวงปู่ลีท่านก็เข้าสมาธิภาวนานะสิ ท่านตอบแล้วก็เมตตาเล่าต่อ จนพระเนนที่ฟังกันอยู่อ้าปากค้าง บางองค์ปากนั้นยังไม่ได้หุบปากเลย เสร็จจากเขียนหนังสือเล่มนี้จะไปนิมนต์ให้ท่านหุบปากซะ เดี๋ยวลมเข้าท้องแตกตายก่อน เพราะความเพลินที่ได้ฟังสิ่งต่างๆที่ท่านเล่าให้ฟัง ก็พระอริยเจ้าเป็นผู้เล่าให้เราฟัง เราควรจะภูมิใจกระหยิ่มสักเพียงไร เพียงเห็นท่านก็เป็นที่ล้นธาตุอริยะแล้ว แต่ที่ได้นั่งสนทนาใกล้ๆจะประเสริฐเพิ่มขึ้นอีกเพียงไร แล้วท่านหลวงปู่ลีก็เล่าเป็นภาษาอีสานด้วยความนิ่มนวลแต่แปลเป็นภาษากลางต่อไปว่า ท่านพ่อลีประคองร่างอันผอมบางขัดสมาธิ เมื่อภาวนาท่านได้เกิดความรู้ในญาณขึ้น เห็นมองทะลุภาพในอดีตได้ว่า เห็นร่างท่านเองนอนหลับสนิทในกรดน้อยใต้ร่มไม้ใหญ่ ท่านได้ยินเสียงสัตว์ใหญ่เงาสีเทาร่างดำทึบเยื้องย่างผ่านเข้ามา เหมือนภูเขาลูกน้อยๆเคลื่อนที่ได้ สักพักปรากฏให้เห็นชัดว่า นั่นคือช้างใหญ่ ท่านได้นอนขวางทางช้างโขลงใหญ่ ตัวจ่าฝูงเดินนำมาก่อน เมื่อมาเห็นร่างท่านที่นอนสงบนิ่งอยู่บนกรดผ้าบางๆมันหลีกเลี่ยงเดินเหยาะย่างรอบๆห่างๆมันเห็นรัศมีในกายระยิบเหมือนกายทิพย์ที่เทวดาเฝ้าคุ้มครองมันตาตกหมอบลงเฝ้ามองอย่างพิศวงมันรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าร่างนั้นจะเป็นอะไรก็ตามมันมิบังควรชนหรือให้สัตว์อื่นรบกวนแต่ทางนั้นเป็นทางช้างผ่านมันต้องย้ายร่างท่านไปไว้ที่อื่นก่อนด้วยบุญกันในบุพการชาติที่มีต่อกันภาษาใจที่สื่อสารทำให้มันเกิดความรักและเคารพต่อท่านในทันทีมันจึงปฏิบัติต่อท่านด้วยความละมุนละไมค่อยๆเอางวงที่ใหญ่ยาวมีเรี่ยวแรงมหาศาลอุ้มท่านที่หลับสนิทย้ายไปอีกฟากหนึ่งในที่ไม่ไกลกันนักเหมือนย้ายปุ๋ยนุ่นมันค่อยๆเอางวงจับที่นอนมาปูและบริขารอื่นเอาท่านมาวางเอาเชือกมาผูกแล้วจึงย้ายกรดมาห้อยดึงผ้ากรดปิดลงให้เรียบร้อยมันทำอย่างแนบเนียนและมีสติเหมือนกับมนุษย์ผู้ฉลาดทำเสร็จแล้วยืนขวางกันอยู่เมื่อมันจัดที่นอนถวายท่านเสร็จฝูงช้างนับร้อยก็กรูเข้ามารอบทิศแต่ผ่านตรงที่ท่านนอนไม่ได้ช้างใหญ่ได้ยืนเอาตัวขวางอยู่
ไม่ให้ช้างตัวใดมากล้ำกลายล่วงเกินได้ เมื่อตัวไหนเข้ามาใกล้จะรบกวน มันก็ขู่และเอาตัวมันเบียดให้หนี เมื่อฝูงช้างไปหมด มันเห็นว่าปลอดภัยดีแล้ว ตัวมันจึงตามไปทีหลัง อัศจรรย์จริงนะปู่ ผู้เขียนกราบเรียนหลวงปู่ลีกุศลธโร วิมุตติพระนิพพานอัศจรรย์ยิ่งกว่านี้นะท่าน หลวงปู่กล่าวถึงบรมธรรม อัศจรรย์เช่นนี้เล่าให้ใครฟังไม่ได้ เพราะเขาไม่เชื่อ เดี๋ยวเขาหาว่า บ้า ท่านย้ำอย่างน่าคิด ท่านเล่าต่อท่ามกลางสายฝนพรำฟ้าร้องโครมครามว่า ช้างตัวนั้นมันก็มีธรรมเหมือนกันนะท่าน มันมาช่วยชีวิต แล้วท่านพ่อลีก็ได้อาศัยเดินตามทางช้างนั้นออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย หลวงปู่ลีเล่าพร้อมยกแก้วน้ำขึ้นจิบอย่างอาริยะผู้มีที่ระรื่นกาย แล้วเล่าต่ออีกเหมือนเพิ่มรสเด็ดให้อาจารย์ โปรดในทางธรรมว่า มนุษย์หรือสัตว์ก็มีจิตอันเดียวกัน ผู้ไม่เคยเป็นญาติพี่น้องกันไม่มีในโลก บางทีเขาเคยเกิดเป็นมนุษย์ เคยบวชเคยเป็นเพื่อน จิตอันเดียวกันนี้แหละ แต่เสวยวิบากกรรมต่างกันทำให้ชาตินี้เขาเกิดมาเป็นช้าง แต่ก่อนเขาคงมีอะไรเกี่ยวข้องกับท่านพ่อลี คงเป็นศิษย์อาจารย์กันมา อย่าว่าแต่ช้างเลยท่าน พวกเราเกิดตายเป็นสัตว์มาสักเท่าไหร่ มีใครรู้เห็นได้บ้าง พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้มีศีลธรรม ให้รักษามนุษยสมบัติเอาไว้ ไม่อย่างนั้นจะตายไปเกิดเหมือนสัตว์ทั้งหลาย ให้สังเกตดูนะ ท่านกล่าวย้ำอย่างน่าสนใจให้เข้าใจคิดถึงตัวเอง ถ้าจิตใดวุ่นวายจะตายไปเกิดเป็นสัตว์ทันที ท่านพูดจบแล้วยิ้มแต่พองาม วันนั้นผู้เขียนได้ถามถึงประวัติท่านด้วย แม้ฝนจะตกฟ้าจะร้อง อันเป็นฤดูปลายฝนต้นหนาว ท่านก็ยังเมตตาสนทนาเป็นเวลานานถึง3 ชั่วโมงกว่า นี่แหละท่านทั้งหลาย โบราณท่านจึงว่า คนดีผีคุ้ม พระดีมีเทวดาคอยคุ้มครองรักษา คนมีบุญไม่จนตรอกจมมุม ท่านพ่อลีธรรมธโร ท่านทำให้เราเห็นประจักษ์ในแง่มุมต่างๆทางพระพุทธศาสนา โลกนี้ โลกหน้า บุญธรรมกรรมแต่ง ท่านผู้เลิศสิทธิ์พระตถาคตเจ้ายังมีอยู่จริง และคติสอนใจอื่นอีกมาก ไม่ว่าเป็นบุญวาสนาแห่งภพและโสตประสา ที่เรารับรู้เรื่องของท่าน ถึงกายตายแต่ความดีท่านยังคงอยู่ ความดีนี่เองที่เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี